สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของหลวงปู่เหรียญวรลาโภวัดอรัญญบรรพตจังหวัดหนองคายด้วยกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องโลกุตระทรัพย์เรามาฟังหลวงปู่เหรียญท่านเทศสอนด้วยกันครับพึงพากันตั้งใจให้ดีสำรวมใจเข้ามาภายในให้ถือเอาปัจจุบันนี้เป็นหลักการฝึกฝนจิตตามธรรมดาจิตเนี่ยมันชอบคิดไปในเรื่องอดีตที่ล่วงมาแล้วมาเป็นอารมณ์อยู่บางทีมันก็คิดไปเรื่องอนาคตที่ยังไม่มาถึงมันคิดไปอยู่อย่างนี้เรื่องที่จะมาเพ่งดูจิตใจตัวเองอันเป็นปัจจุบันนี้นะมีน้อยเต็มทีเว้นเสียแต่ท่านผู้ฝึกฝนอบรมตนมานั่นแหละจึงสามารถเพ่งจิตใจตัวเองให้อยู่ในปัจจุบันถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องคิดไปในอดีตอนาคตกำหนดรู้จิตอันเป็นปัจจุบันนี้อยู่หายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้นี่มันรู้อยู่อย่างนี้นะอันนี้แหละที่ท่านเรียกว่าจิตหรือใจให้พึงเข้าใจจิตดวงเดียวเท่านี้แหละเป็นแก่นของชีวิตเราจะไปเอาอะไรมาเป็นแก่นลองคิดดูให้ดีคนเราทำความดีอะไรก็เพื่อให้จิตดวงนี้จะเป็นสุขสบายอย่างที่เคยพูดมาแล้วบ่อยๆนั่นแหละร่างกายนี่เราก็ดูแลรักษามันอยู่โดยลำดับมาด้วยปัจจัยสี่มีอาหารเป็นต้นส่วนจิตใจในสิคนเรานะไม่ค่อยเอาใจใส่กับตัวเองใจมันดีมันร้ายอย่างไรก็ไม่ค่อยสนปล่อยให้มันเป็นไปตามอำนาจของกิเลสตัณหาอยู่อย่างนั้นเหตุนั้นคนเรามันจึงทำชั่วได้มันจึงทำบาปได้เพราะเหตุว่าจิตใจมันเลื่อนลอยไปแล้วมันก็ไม่กลัวบาปเลยบัดนี้พระพุทธเจ้าจะทรงแสดงว่าทำอย่างนั้นเป็นบาปอย่างนี้มันก็ไม่กลัวมันก็ยังฝืนทำอยู่นั่นแหละมันไม่กลัวเพราะเหตุว่ามันไม่รู้ไม่เห็นลักษณะอาการของบาปกรรมด้วยปัญญาอันเป็นปัจจุบันเหตุฉะนั้นมันถึงไม่กลัวนี่แหละถ้าผู้ที่เห็นลักษณะอาการของบาปกรรมในปัจจุบันนี้ได้ผู้นั้นก็กลัวปาปังแปลว่าสิ่งที่ทำใจให้เศร้าหมองขุ่นมัวนี่แน่ฉะนั้นความโกรธอย่างนี้ก็ทำให้ใจเศร้าหมองขุ่นมัวนั่นแหละถ้าลงไปทุบไปตีผู้อื่นไปฆ่าสัตว์อื่นให้ล้มให้ตายเข้าไปจิตใจมันก็ยิ่งเศร้าหมองขุ่นมัวเรื่อยไป
ไม่มีทางที่มันจะผ่องใสเพราะว่าบาปมันเกิดขึ้นแล้วในใจมันจึงเบียดเบียนบุคคลอื่นสัตว์อื่นได้ถ้าบาปไม่เกิดขึ้นอย่างนั้นในใจอย่างนั้นมันเบียดเบียนผู้อื่นและสัตว์อื่นไม่ได้เลยดังนั้นผู้ที่มากำหนดดูจิตของตนเองในปัจจุบันนี้มันจึงรู้จักได้ว่าบาปเป็นยังไงเมื่อมันรู้ลักษณะอาการของบาปอย่างว่านั้นแล้วมันก็เบื่อหน่ายในบาปไปหมดนี้เพราะมันทำใจเศร้าหมองถ้าใจเศร้าหมองแล้วก็หาความสุขไม่ได้เมื่อใจผ่องใสแล้วนั่นแหละถึงจะมีความสุขความสบายก็ให้คิดให้พากันเพ่งพิจารณาดูจิตใจอันเป็นปัจจุบันนี่ละมันมีบาปแทรกแซงอยู่หรือไม่หรือไม่มีมันก็รู้ได้นี่แหละไอ้เรื่องอิจฉาริษยาเรื่องโกรธกันเกลียดกันนี่แหละนับว่าเป็นกิเลสประจำวันคนเรานะไอ้เรื่องโลภที่อยากได้ของผู้อื่นมาเป็นของตนนั่นมันก็มีน้อยอยู่หรอกแต่ความโกรธนี่สิมันมีเรื่องไม่ดีกระทบกระทั่งอยู่แต่ละวันไม่เรื่องหนึ่งก็เรื่องหนึ่งที่ยั่วให้ใจหงุดหงิดเกิดความโกรธขึ้นมาอันนี้ถ้าผู้ใดไม่เพ่งดูจิตใจตัวเองเนี่ยก็มันไม่รู้ตัวเลยไม่รู้ว่าตนสะสมความชั่วใส่ตัวไว้อย่างไรก็ไม่รู้ตัวเป็นอย่างนั้นตนหลงตนเมาในเรื่องไม่ดีไม่งามต่างๆในโลกนี้ก็ไม่รู้ตัวว่าตนหลงตนเมาอย่างนี้แหละการเมานั่นมันก็ไม่ใช่อย่างอื่นได้หรอกเมาในความรักเมาในความชังเมาในความเห็นผิดเป็นชอบต่างๆนานานี่นะคำว่าความหลงความเมานั่นน่ะมันไม่ได้หมายว่ามันหลงมันเมาอย่างอื่นหรอกถ้าหลงรักใครขึ้นมาแล้วก็เอาเรื่องของผู้นั้นมาวิตกวิจารณ์อยู่นั่นแหละเมื่อวิจารณ์เท่าใดความรักมันก็ยิ่งรุนแรงขึ้นไปเป็นอย่างนั้นไอ้ความชังก็เหมือนกันถ้าไปยึดถือเอาไว้แล้วเกลียดชังผู้ใดมันมักจะนึกถึงผู้นั้นบ่อยๆนึกถึงทีใดละใจขุ่นใจมัวเข้าไปคิดอยากจะแก้แค้นทำลายล้างผลาญอะไรไปอย่างนี้นะไอ้ผู้ที่มีความเห็นไปตามลัทธิภายนอกที่เห็นไปว่าตนจะมีสุขหรือมีทุกข์ได้เพราะเหตุภายนอกมาดลบันดาลก็หลงก็เมาไปเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรก็ไปหาหมอทองหมอธรรมอย่างนี้แหละให้หมอทำนัดชี้ให้อย่างโน้นอย่างนี้ให้เขาแนะนำให้ทำอย่างไรก็ทำตามแหละทีนั้นนะเอาแนะนำให้บวงสรวงผีสางนางไม่อะไรก็ทำลงไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไปอย่างนี้นะอันนี้แหละเรียกว่าบุคคลถือเหตุภายนอกมาอำนวยความสุขหรือความทุกข์ให้ฉะนั้นผู้นับถือพุทธศาสนาแล้วอย่าไปหลงไปเมากับลัทธิดังกล่าวมานั้น
อย่าไปเข้าใจว่าเป็นเรื่องราวของพุทธศาสนาไม่ใช่แล้วพระพุทธเจ้าไม่ได้ส่งเสริมไม่ได้ทรงแสดงเลยมีแต่ทรงสอนให้ละเท่านั้นแหละเพราะว่าสมัยก่อนนั้นก่อนพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นเขาก็ทำกันมาเมื่อพระองค์บังเกิดขึ้นมาแล้วพิจารณาเห็นว่ามันไม่ใช่หนทางพ้นทุกข์เหตุดังนั้นพระองค์เจ้าจึงได้สอนให้ละให้เว้นดังพระพุทธภาษิตที่ทรงแสดงไว้ว่าบะหุงเวสรนังยันติภัปปตานิวนานิจะอารามมรุขะเจตยานิมนุสสาพยตัจจิตาเนตังโคสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมากัมมะสัพพดุขาปมุจจติซึ่งแปลเป็นใจความว่าบุคคลเหล่าใดเมื่อภัยมาถึงเข้าแล้วกลัวตายก็วิ่งเข้าไปหาต้นไม้ใหญ่ภูเขาหรือว่าศาลเจ้าต่างๆโดยเข้าใจว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาศัยอยู่ในที่นั้นแล้วก็ไปไหว้ไปอ้อนวอนบวงสรวงขอให้ภัยพิบัติเหล่านี้เกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้านี้จงหายไปแล้วข้าพเจ้าจะบวงสรวงบูชาด้วยหมูเห็ดเป็ดไก่ถ้าตนเองไปไม่ได้ก็ใช้ให้ญาติคนใดคนหนึ่งไปแทนอันข้อนั้นน่ะไม่ใช่ทางอันเกษมข้อนั้นไม่ใช่ที่พึ่งอันอุดมผู้ใดถึงสิ่งเหล่านั้นเป็นที่พึ่งแล้วยอมพ้นจากทุกข์ไปไม่ได้โยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรณังกะโตผู้ใดมาถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกจัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายปัสสติและทั้งประกอบมารู้อริยสัจธรรมทั้งสี่อันเป็นธรรมของจริงที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้เอตังโคสรนังเขมังนั่นเป็นที่พึ่งอันเกษมเอตังสรณมุตตมังนั่นเป็นที่พึ่งอันอุดมเอตังสรณมากัมมะเมื่อผู้ใดเข้าถึงสิ่งเหล่านั้นเป็นที่พึ่งแล้วสัพพทุกขาปมุจจติติยอมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงไปได้ดังนี้พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้อย่างนี้แต่ครั้งนั้นนะก็เพราะว่าคนในครั้งนั้นน่ะนับถือแต่เทวดาอินทร์พรหมเป็นที่พึ่งนับถือแต่วันดีคืนดีเคราะห์ดีเคราะห์ร้ายวันจมวันฟูอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ไปสะเดาะเคราะห์หาหมอมาสะเดาะเคราะห์ผูกดวงอะไรพวกนี้พวกคนสมัยนั้นเนี่ยเขาทำกันมาแล้วพระพุทธเจ้าพิจารณาเห็นว่ามันไม่เป็นทางพ้นทุกข์พระองค์เจ้าจึงได้ทรงตรัสภาษิตนี้ไว้ส่วนผู้ใดมาถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมประสงค์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกพร้อมทั้งมารู้แจ้งในอริยสัจธรรมทั้งสี่นี่เป็นทางพ้นทุกข์ได้จริงเป็นที่พึ่งอันเกษมเป็นที่พึ่งอันอุดมเพราะเหตุไรพระคุณทั้งสามนี้จึงเป็นที่พึ่งอันอุดมเพราะเหตุว่าพระพุทธเจ้าพระองค์เป็นผู้บริสุทธิ์หมดจดจากอาสวะกิเลสน้อยใหญ่ทั้งหลายด้วยที่ทรงสร้างพระบารมีมานาน
4 อสงไขยปลายแสนมากับพระบารมีเหล่านั้นแหละมากำจัดอาสวะกิเลสในพระทัยของพระองค์ให้หมดสิ้นไปไม่ใช่ว่าพระองค์ละกิเลสขาดไปดื้อๆโดยไม่อาศัยบุญบารมีไม่ใช่อย่างนั้นนี้ถ้าหากว่าพระองค์ไม่ได้สร้างบารมี10 ประการมาแต่ในอดีตการนู้นพระองค์จะไม่ได้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณเลยเพียงแต่อ้อนวอนบวงสรวงนั้นไม่มีทางเป็นอย่างนั้นต้องเข้าใจเมื่อพระองค์ได้ละอาสวะกิเลสให้หมดสิ้นไปแล้วได้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณแล้วพระธรรมที่พระองค์ได้รู้ขึ้นมานั้นก็ล้วนแต่เป็นธรรมอันบริสุทธิ์ผุดพองหรือเป็นธรรมของจริงเช่นรู้แจ้งว่าสิ่งนี้เป็นบาปอย่างนี้ก็เป็นบาปจริงๆผู้ใดทำลงไปก็ให้ผลเป็นทุกข์แก่ผู้ทำได้จริงอย่างนี้รู้แจ้งว่าทำอย่างนี้เป็นบุญกุศลเมื่อผู้ใดลงมือทำตามปฏิบัติตามก็ย่อมเห็นบุญบังเกิดขึ้นในจิตใจของผู้นั้นโดยแท้เห็นโดยตนเองแหละเพราะบุญนั่นเป็นชื่อของความสุขความเบิกบานใจนี่นะการเมื่อบุญเกิดขึ้นในใจแล้วใจหักเบิกหักบานคล่องแคล่วไม่ทุกข์ไม่โศกอย่างนี้บาปเกิดขึ้นในใจแล้วมันก็ตรงกันข้ามอย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแหละทำใจเศร้าหมองขุ่นมัวไม่สบายใจเลยอันธรรมดาว่าคนเราจับว่าไม่สบายใจนั่นเนื่องจากว่าใจมันเศร้าหมองขุ่นมัวนั่นแหละบาปมันครอบงำเอามันเป็นอย่างนั้นเรื่องบุรีพระองค์รู้แจ้งแทงตลอดเลยนี่แหละจึงได้ทรงสั่งสอนให้คนละบาปบำเพ็ญบุญนั่นแหละเรื่องมันนะแล้วก็ทรงแสดงให้รู้จักอริยสัจธรรมทั้งสี่คือให้รู้จักทุกข์ให้รู้จักเหตุให้เกิดทุกข์ให้รู้จักความดับทุกข์ให้รู้จักข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์คือมรรคมีองค์8 ประการให้รู้จักทุกข์นั่นก็ให้รู้จักว่าความเกิดแก่เจ็บตายนี่แหละเป็นทุกข์เพราะอะไรมันยังเป็นทุกข์เพราะมันไม่เที่ยงร่างกายทุกส่วนในล้วนแต่เป็นของไม่เที่ยงแปรปรวนกระทบกระทั่งกับจิตอยู่อย่างนั้นเหตุนั้นท่านพระพุทธองค์ยังทรงตรัสว่าชาติความเกิดเป็นทุกข์นั่นแหละเขาเกิดมาแล้วพ่อแม่ต้องเลี้ยงดูปูเสือแต่ยังอ้อนยังออกเพราะตนเองช่วยตัวเองไม่ได้ก็เป็นภาระของแม่ละส่วนมากนะที่จะต้องเอาใจใส่ดูแลลูกของตัวมีความเมตตากรุณามีความรักเอ็นดูอย่างยิ่งเลยจึงเลี้ยงลูกใหญ่นะเพราะว่าลูกไม่รู้เรียงสาอะไรนี่ขี้ก็ที่ใส่ผ้าเยี่ยวก็เยี่ยวใส่ผ้าแม่ต้องเอาไปซักไปฟอกตากให้แห้งเอาชุดอื่นมาใส่เข้าไปอยู่อย่างนั้นเลยนะแม่คิดดูให้ดีนะกลัวว่าเราจะมีชีวิตมาได้นี่นะนึกทบทวนดูให้ดีคุณแม่เลี้ยงมาแสนทุกข์แสนยากแสนลำบากจริงนะนี่แหละเมื่อเจริญวัยใหญ่โตขึ้นมาแล้วก็ต้องแสวงหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองก็แสนทุกข์แสนยากเหมือนกันอย่างนี้แหละถ้าไปมีครอบครัวตัวเรือนเข้าไปก็ยิ่งทุกข์ใหญ่ค่ำไม่ได้ยืนคืนไม่ได้อยู่ไม่ว่ากลางวันกลางคืนทำแต่การแต่งงานบางอย่างกลางคืนก็ต้องทำอย่างนี้อดตาหลับขับตานอนก็ไม่ว่า
พอมานึกถึงลูกกับเมียแล้วก็เอาแหละเมื่อลูกกับเมียอดอยากแล้วก็เดือดร้อนกันอันนี้แหละที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าตัณหามันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ก็ควรรู้ว่าเมื่อรู้จักลักษณะอาการแห่งความทุกข์แล้วก็รู้จักตัณหาที่มันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์อย่างนั้นท่านผู้เป็นนักบวชเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าทั้งหลายท่านสละบ้านเรือนออกบวชก็เพราะได้ฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าตัณหาความทะเยอทะยานอยากโดยประการต่างๆอันเป็นเหตุให้สร้างบ้านสร้างเรือนเป็นเหตุให้ได้มีครอบครัวหลายผู้หลายคนขึ้นมาหมู่นี้มันก็ล้วนแต่เป็นมูลเหตุให้ทุกข์เกิดขึ้นทั้งนั้นเลยมันก็เป็นความจริงอยู่แล้วนี่แต่ว่าคนไม่ชอบพิจารณาเฉยๆยอมเป็นทาสแห่งตัณหาอย่างนั้นเรื่อยไปมันจะทุกข์อย่างไรเราก็สู้เพราะเราชอบมันนี่แหละคนส่วนมากเป็นอย่างนั้นมันจึงไปสร้างบ้านสร้างเรือนมีครอบครัวตัวเรือนขึ้นมาได้ถ้าผู้ใดผู้มีปัญญามีบุญวาสนาได้พิจารณาเห็นว่าความอยากนี่มันก่อให้เกิดทุกข์นานาประการดังกล่าวมานั้นแล้วเบื่อหน่ายในความอยากอันนั้นไม่ยินดีที่จะตกเป็นทาสของมันผู้เช่นนั้นแล้วก็มักจะหนีออกบวชเมื่อบวชมาแล้วก็ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญาให้เจริญงอกงามขึ้นในจิตใจให้เต็มความสามารถทีเดียวขยันหมั่นเพียรไม่มีท้อมีถอยทำอย่างไรศีลเราจะบริสุทธิ์นั่นศีลของคฤหัสถ์ผู้เป็นคฤหัสถ์ก็ต้องทำศีลของตนให้บริสุทธิ์อย่างนี้แหละผู้เป็นบรรพชิตก็ต้องสำรวจดูวินัยที่ตนบวชเข้ามาแล้วจำเป็นต้องรักษาต้องเรียนต้องรู้แล้วก็ต้องตรวจดูอาการกายวาจาของตนเสมอว่าตนได้ล่วงสิกขาบทวินัยหรือไม่หรือไม่ได้ล่วงถ้าตนได้ล่วงอย่างนี้ล่วงเพราะอะไรก็สืบสาวไปแล้วตนนึกว่าเป็นบาปไหมตนได้ล่วงวินัยนั่นบางพระบางรูปบางร่างนั้นไม่นึกว่าเป็นบาปนะมันถึงล่วงอยู่อย่างนั้นน่ะถ้าผู้ใดระลึกว่ารู้ว่าเป็นบาปเป็นโทษแล้วไม่ล่วงเลยนี่มันเป็นอย่างนี้ข้อสำคัญอยู่ตรงนี้แหละการที่บุคคลจะมีศีลมีวินัยยอดเยี่ยมต่อไปก็เพราะเห็นว่าพระพุทธองค์เจ้าทรงบัญญัติไว้อย่างนั้นแล้วพระองค์ย่อมเล็งเห็นแล้วว่ามันเป็นบาปเป็นโทษถ้าผู้ใดล่วงเกินไปอย่างนี้จึงได้บัญญัติห้ามไว้ทีนี้ถ้าใครไปล่วงเกินเข้าไปทำเข้าไปมันก็ต้องเป็นบาปแหละเพราะพระองค์รู้แล้วว่ามันเป็นบาปเป็นโทษอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นน่ะก็ให้พากันเข้าใจว่าการที่เราจะมีศีลมีวินัยดีงามบริสุทธิ์ผุดผ่องได้ก็เพราะเห็นโทษว่าเป็นโทษจริงๆเกิดความละอายแก่ใจเกิดความกลัวว่าไอ้ความชั่วนั้นมันจะตามสนองให้เป็นทุกข์ต่อไปอย่างนี้แต่ธรรมดาการทำบาปนี่นะจะเป็นเพศใดก็ช่างเมื่อทำลงไปแล้วมันก็เฉยๆไปอย่างนั้นแหละมันยังไม่ให้ผลนี่เรื่องมันนะเช่นฆ่าสัตว์ตัดชีวิตพวกนี้นะฆ่ารายวันนะ
ข้าต้มแกงกินอยู่นั้น แล้วก็ไม่เห็นว่ามันเป็นอะไรนี่แหละคนเรามาชะล่าใจตรงนี้เองนะมีแต่ฆ่ากับฆ่าแล้วก็อยู่เย็นเป็นสุขสบายมาอยู่นี้มันเป็นอย่างนี้แม้การทำผิดด้วยข้อห้ามอื่นๆก็เหมือนกันแหละทำไปแล้วก็เฉยเหมือนกับไม่ได้ทำชั่วไม่ได้ทำบาปอะไรเลยนี่นะแท้ที่จริงแล้วบุญกุศลที่ผู้อื่นผู้นั้นทำมาแต่ก่อนนะมารักษาชีวิตร่างกายสังขารนี่อยู่เพราะฉะนั้นบาปที่บุคคลทำในปัจจุบันเนี่ยมันจึงให้ผลเป็นทุกข์อย่างไม่ได้ก่อนเพราะบุญคุ้มครองอยู่ร่างกายจิตใจอันนี้นะให้เข้าใจบัดนี้เมื่อบุญอันนี้มันหมดอายุลงแล้วบาปที่มันคอยจะให้ผลอยู่นั้นมันก็ให้ผลสืบต่อผู้นั้นก็ได้เสวยทุกขเวทนาไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งถ้ายังมีชีวิตเป็นอยู่นี่นะก็เห็นได้ชัดเจนเลยทีเดียวผู้ทำบาปมากๆเช่นฆ่าหมูขายเลี้ยงชีพอย่างนี้นะเวลาเจ็บหนักจวนจะตายนี่ก็ร้องเหมือนเสียงหมูปานนั้นละกรรมมันบันดาลเอานั่นเรียกว่าบุญที่เขาทำมามันหมดลงแล้วบาปนี้บาปมันแทรกซึมเข้าไปมันให้ผลแล้วมันจึงแสดงออกมาอย่างนั้นนี่นะการที่บุคคลมาพิจารณาให้เห็นบาปว่าเป็นบาปให้เห็นโทษว่าเป็นโทษให้เห็นบุญว่าเป็นบุญจริงๆอย่างนี้แล้วผู้นั้นก็ละบาปได้เห็นบาปว่าเป็นบาปจริงๆนะก็ละบาปได้เลยอันที่มันละไม่ได้นั่นเนื่องจากว่ามันไม่เห็นว่าบาปนั่นมันจะอำนวยผลให้เป็นทุกข์ดังที่กล่าวมาแล้วนั่นเนี่ยนั่นแหละสำคัญอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นผู้นับถือพระพุทธศาสนานะควรพากันพิจารณาให้เห็นลักษณะอาการของบาปดังกล่าวมานั้นแล้วให้รู้ว่าบาปนั้นเมื่อเวลาบุญยังให้ผลต่อชีวิตร่างกายสังขารนี้อยู่บาปก็ยังให้ผลไม่ได้มันจะให้ผลได้ต่อเมื่อบุญหมดลงต้องเข้าใจอย่างนี้เมื่อเข้าใจอย่างนี้เราก็กลัวแล้วกลัวบาปแล้วบัดนี้กลัวบาปมันจะตามสนองให้เป็นทุกข์ต่อไปถึงในปัจจุบันนี้มันไม่ให้ผลแต่มันหาได้หมดไปไม่บาปที่บุคคลทำนั่นนะมันติดสอยห้อยตามอยู่อย่างนั้นแหละเพราะว่าได้ช่องเมื่อใดบุญเก่าหมดลงเมื่อใดแล้วก็เอาแหละมันจะเข้ามาเป็นเจ้าเป็นใหญ่ในหัวใจของผู้นั้นแล้วบัดนี้นะมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นแหละพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะจึงชื่อว่าเป็นสันทิฏฐิโกผู้ปฏิบัติย่อมรู้เองเห็นเองนี่แหละเรียกว่าเป็นผู้รู้จักเหตุให้เกิดทุกข์คือตัณหามันมีอวิชชาเป็นเพื่อนตัณหาความไม่รู้นั่นครอบงำจิตแล้วก็ทำให้เกิดความอยากไปนานาประการแม้อยากทำในสิ่งที่เป็นบาปเป็นกรรมก็ไม่กลัวไม่กลัวว่าบาปนั้นมันจะตามสนองให้เป็นทุกข์ก็เลยทำลงไปอย่างนี้นะมันมีอวิชชาความไม่รู้นั่นแหละสนับสนุนตัณหาความอยากให้คนเราทำความชั่วในโลกนี้นะมันเป็นอย่างนั้นทีนี้เมื่อเรามาปฏิบัติภาวนาทำใจให้สงบลงไปอบรมปัญญาให้เกิดขึ้นแล้วหยิบยกเอาเรื่องบาปธรรมต่างๆเหล่านั้นมาพิจารณาหยิบยกเอาตัณหาความทยานอยากเหล่านั้นมาพิจารณาเข้าไปอย่างนี้นี่มันก็เห็นได้ชัดเลยว่าตัณหานี่เป็นเหตุให้คนเราทำบาปทำกรรมนำให้ชีวิตเป็นทุกข์ไปในสงสารอยู่นี่
เอาละบัดนี้เราจะละความอยาก ความอยากอันใดจะเป็นไปเพื่อบาปเพื่อโทษเราจะละ เราจะไม่อยากนี่เมื่อสอนใจเข้าไปอย่างนี้แล้วความอยากที่จะให้ไปทำบาปทำกรรมนั้นมันก็ระงับลงทุกข์ในอบายภูมิทั้งสี่เราก็พ้นได้ เมื่อตายลงไปก็ไม่ได้ไปตกนรกไปเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเพราะว่าระงับตัณหาประเภทนั้นเสียแล้วมันก็ไม่ทำบาปนี้เรื่องมันเป็นอย่างนั้นยังตัณหาที่พาให้เที่ยวเกิดเที่ยวตายไปในสงสารอันนี้มันก็ไม่ยากลำบากเท่าไหร่นะว่าแต่ละตัณหาส่วนหยาบๆอยากให้ขันธ์ห้านี่เป็นสุขไม่อยากให้แก่เจ็บตายง่ายๆอันนี้จึงได้แสวงหาอะไรต่ออะไรมาบำรุงปรนเปื้อมันอยู่อย่างนั้นแต่ว่าไม่ถึงกับได้ไปทำบาปแต่ก็ดิ้นรนแสวงหาลาภหายศหาความร่ำรวยอยู่อย่างนั้นคันว่าทำบุญทำทานก็หวังให้อานิสงส์แห่งทานเหล่านี้ให้ตนได้รวยทรัพย์สินเงินทองเข้าของไม่อดไม่อยากอะไรใจมันก็โน้มไปอย่างนั้นนะแล้วทำความดีลงไปบุญกุศลก็ตกแต่งให้จริงตกแต่งให้เกิดมาแล้วมีทรัพย์สมบัติเงินทองมากมายไปเป็นเทวดาก็ไปหลงไหลติดพันอยู่กับสมบัติอันเป็นทิพย์ไปกำหนัดยินดีอยู่ในสมบัติอันเป็นทิพย์นั่นแหละบัดนี้อย่างนั้นแทนที่จะพิจารณาเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนพิจารณาไม่ได้เพราะว่าตัณหามันครอบงำจิตใจไปแต่เป็นมนุษย์นี่แล้วมันเป็นอย่างนั้นเพราะเทวดาไม่ใช่ว่าเหมือนกันทั้งหมดนะท่านผู้ปฏิบัติธรรมไปแต่ในมนุษย์นี่มีศีลบริสุทธิ์แล้วภาวนาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นร่างกายสังขารไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนเห็นสิ่งแวดล้อมละชีวิตอันนี้ได้แก่ทรัพย์สินเงินทองญาติพี่น้องผัวเมียลูกเต้าอะไรก็ตามแล้วล้วนแต่เป็นอนิจจังไม่เที่ยงทั้งนั้นเลยได้พิจารณาเห็นอย่างนี้แต่เป็นมนุษย์เนี่ยแต่ก็ไม่สามารถจะบรรลุพระนิพพานได้ในชาติปัจจุบันเมื่อหมดอายุสังขารลงบุญกุศลนี่ก็นำไปเกิดสวรรค์ชั้นฟ้าเป็นเทวบุตรผู้ชายนะผู้หญิงเป็นเทวดาเมื่อได้เป็นเทวบุตรเทวดาแล้วก็ไม่ลืมตัวเห็นสมบัติอันเป็นทิพย์นั่นก็ไม่หลงพิจารณาได้ว่าสมบัติเหล่านี้เป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนแม้จะละเอียดปานนีตบรรจงสักเท่าไรก็ตามก็ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนอย่างนี้แล้วมีความเกิดขึ้นแล้วย่อมมีความแตกดับไปเป็นธรรมดาเมื่อมันจิตใจรู้พิจารณารู้ได้เห็นได้อย่างนี้มันก็ไม่หลงยินดียินร้ายกับสมบัติอันเป็นทิพย์นั้นเพียงแต่อาศัยอยู่เท่านั้นเองแล้วพอได้บำเพ็ญภาวนาไปในสวรรค์นั่นแหละนั่นผู้ใดแต่เป็นมนุษย์นี่ขยันหมั่นเพียรไหวพระภาวนาเจริญไตรลักษณญาณอยู่เสมออย่างว่านี่แหละมันก็เป็นอุปนิสัยปัจจัยติดตามไปเกิดในภพใดชาติใดก็ไปเจริญภาวนาสืบต่ออยู่ในภพนั่นชาตินั่นเนี่ยเหตุนั้นเนี่ยในประวัติที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปแสดงพระอภิธรรมโปรดพุทธมารดาและเทวดาทั้งหลายนั่นเมื่อแสดงพระอภิธรรมจบลงกันหนึ่งเทวดาได้บรรลุมรรคผลนับเป็นโกฏนับหลายโกฏก็มีนี่เพราะอะไรจึงเป็นอย่างนั้น
ก็เพราะเทวดาบางพวกแต่เป็นมนุษย์นี่ได้ฝึกฝนอบรมตนเจริญสมถะวิปัสสนาดังกล่าวมาแล้วนั่นแหละเป็นอุปนิสัยติดตามไปท่านเหล่านั้นไปเจริญสมถะวิปัสสนาอยู่บนสวรรค์เมื่ออินทรีย์มันแก่กล้าเข้าไปแล้วพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งมาตรัสรู้ในโลกแล้วก็เสด็จขึ้นไปจำพรรษาในดาวดึงส์เพื่อแสดงพระอภิธรรมโปรดพุทธมารดาสนองพระคุณของท่านข้าที่ท่านเลี้ยงมาด้วยข้าวป้อนและน้ำนมมาพระองค์พิจารณาเห็นว่าพระอภิธรรมนี่แหละสามารถที่จะตอบบุญแทนคุณมารดาบิดาได้และเทวดานั้นก็เป็นผู้มีสติปัญญาว่องไวแหลมคมเพราะว่าเป็นผู้มีบุญมากเมื่อพระองค์แสดงพระอภิธรรมนี้ให้ฟังเทวดาเหล่านั้นก็รู้ได้เข้าใจได้แต่มนุษย์นี่มันมีน้อยที่จะเข้าใจได้พระอภิธรรมนั่นนะมีน้อยที่จะจำได้ก็เพราะเหตุว่าไอ้ความเป็นอยู่มันหยาบมันละเอียดต่างกันนั่นเองเนี่ยเทวดามีรูปอันละเอียดเมื่อมีรูปอันละเอียดแล้วก็มีสติปัญญาละเอียดละออได้นั่นแหละเรื่องมันนะจึงสามารถรู้อภิธรรมเป็นธรรมอันสุขุมลุ่มลึกได้นี่แหละให้พากันเข้าใจไอ้เทวดาพวกใดเป็นมิจฉาทิฏฐิทำบุญอยู่แต่ว่าพวกที่ไม่เชื่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็มีนะแต่เขามีศีลเขาไม่ทำบาปแต่เป็นมนุษย์เนี่ยเขาทำบุญทำทานแต่เขาไม่ได้ภาวนาเมื่อเขาละโลกนี้ไปแล้วบุญกุศลอันเกิดจากการให้ทานการรักษาศีลก็พาเขาไปเกิดบนสวรรค์แต่เขาก็มีความเห็นผิดอยู่เหมือนเดิมเหมือนแต่เป็นมนุษย์นี่แหละความเห็นผิดว่าสิ่งภายนอกนั้นมาช่วยตนให้ตนมีความสุขความเจริญได้ดังกล่าวมาแล้วนั่นนะเทวดาจำพวกนั้นไปฟังพระอภิธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าอันละเอียดละอออย่างนั้นไม่สามารถจะบรรลุมรรคผลธรรมวิเศษได้คงได้แต่ความเชื่อความเลื่อมใสเท่านั้นเองนะบัดนี้พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ท่านเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามธรรมวินัยคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วนั้นก็เป็นบุคคลที่มีอาสวะกิเลสหมดสิ้นไปแล้วก็มีที่ยังเหลืออยู่ก็มีแต่ว่าท่านที่บรรลุโลกุตตรธรรมนับแต่พระโสดาบันขึ้นไปพระองค์เจ้าทรงนับเอาเป็นสาวกของพระองค์คือว่าเป็นผู้ที่จะได้บรรลุพระนิพพานโดยตรงต่อไปไม่มีเป็นของแน่นอนเรียกว่าไม่บิดผิวไม่เลวไหลชีวิตของพระโสดาบันนะแน่ที่จะได้บรรลุพระนิพพานไม่เกิน7 ชาติอย่างนานอย่างกลางก็3 ชาติอย่างน้อยก็ชาติเดียวนั่นแหละเพราะองค์พระอรหันต์นั่นท่านเป็นผู้ทำอาสวะกิเลสให้หมดสิ้นไปพระโสดาสกิทาคาอนาคาทำกิเลสให้ขาดไปจากสันดานโดยเอกเทศตามกำลังแห่งอริยมรรคที่ท่านได้บำเพ็ญให้เกิดมีขึ้นพระโสดาบันตายแล้วไปเกิดสวรรค์แต่ในตำราท่านกล่าวว่าส่วนมากไปเกิดสวรรค์ชั้นดุสิตพระสกิทาคาก็คงเหมือนกันแต่พระอนาคามีหมดอายุสังขารแล้วท่านก็ไปเกิดพรหมโลกชั้นสุทธาวาสสุทธาวาสแปลว่าที่อยู่ของท่านผู้บริสุทธิ์หมายความว่าอย่างนั้นแหละเพราะท่านพระอนาคามีท่านก็
ยังคล้องอยู่แต่ในขันธ์ห้าอันนี้หน่อยหนึ่งเท่านั้นเองแต่กามคุณเมถุนสังโยชน์อะไรนั้นท่านละขาดไปแล้วด้วยอำนาจแห่งอริยมรรคดังนั้นเมื่อท่านไปเกิดในสุทธาวาสพรหมโลกแล้วจากนั้นท่านก็ไปเจริญสมถะวิปัสสนาอยู่ในพรหมโลกนั่นเองส่วนมากแล้วว่าท่านเจริญวิปัสสนานั่นแหละไว้สมถะนั้นมีอยู่แล้วจิตใจของท่านตั้งมั่นอยู่แล้วเจริญวิปัสสนาไปในตำรากล่าวไว้ว่าบางท่านก็ถึงกึ่งกลางอายุก็สำเร็จอรหัตผลดับขันธ์เข้าสู่พระนิพพานไปเลยบางท่านบางองค์ก็เจริญภาวนาไปจวนว่าอายุใกล้ๆจะหมดจึงค่อยได้บรรลุอรหัตผลก็มีอย่างนั้นบางพวกก็เจริญภาวนาไปจนว่าใกล้จวนเจนจะหมดอายุสังขารนั่นแหละถึงได้บรรลุอรหัตผลดับขันธ์เข้าสู่พระนิพพานไปตามพระพุทธเจ้าได้นี่เรื่องราวของพระอนาคามีอันนี้นะเพราะฉะนั้นให้พากันจำเอาเรื่องราวของพระสาวกโดยที่เล่ามาโดยทั้งเขปนี้ไว้เป็นอารมณ์เครื่องเตือนใจของตนเพราะในฐานะเราก็เป็นปฏิญญาณตนเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าแล้วเป็นผู้ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอยู่แล้วดังนั้นแหละเราจึงต้องพยายามปฏิบัติไปให้เต็มความสามารถเมื่อไม่ได้บรรลุมรรคผลอย่างนี้ก็เป็นอุปนิสัยปัจจัยอย่างแรงกล้าให้ได้บรรลุมรรคบรรลุผลในข้างหน้าต่อไปอันนี้นับว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนจะต้องคิดพิจารณาให้เห็นขึ้นมาด้วยตนเองอันที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าผู้ได้บรรลุอริยสัจธรรมทั้งสี่นั่นชื่อว่าได้ที่พึ่งอันเกษมเป็นที่พึ่งอันอุดมมันก็เกษมอุดมสิเพราะว่าผู้ที่ท่านได้บรรลุอรหัตผลท่านละกิเลสตัณหาอาสวะน้อยใหญ่ที่จะนำจิตของท่านไปเกิดในภพน้อยภพใหญ่ท่านละหมดแล้วอย่างนี้แหละตัณหาความทะยานอยากโดยประการทั้งปวงท่านก็ละหมดแล้วอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นพระอรหันต์ท่านจึงว่าได้ที่พึ่งอันเกษมอันอุดมแม้ยังมีชีวิตอยู่ท่านก็ไม่มีทุกข์ร้อนอะไรจิตใจนั้นจะมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามีสุขมีทุกข์อะไรเกิดขึ้นมาในโลกธรรมนี้ทั้ง4คู่8อย่างนี้ท่านก็ไม่หวั่นไหวเพราะว่าจิตใจท่านหลุดจากโลกนี้แล้วอยู่โดยเอกเทศแล้วเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นแหละชาวพุทธเราทั้งหลายต้องให้พากันแสวงหาที่พึ่งอันเกษมแสวงหาที่พึ่งอันอุดมให้เกิดให้มีขึ้นในใจของตนจึงจะสมกับว่าเราเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าผู้รู้ผู้ฉลาดผู้รู้ยิ่งเห็นจริงในธรรมที่ควรรู้ควรเห็นไอเราเป็นบริษัทของพระองค์น่ะจะให้เกิดความเห็นผิดไปต่างๆนานาทำผิดพูดผิดไปจากทำนองครองธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่สมควรเลยเข้าใจอย่างนั้นสมควรที่เราจะต้องเป็นสัมมาทิฏฐิมีปัญญาเห็นชอบเลยเห็นว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วการทำดีมันก็ต้องมีความสุขเป็นผลตามกำลังแห่งความดีที่บุคคลผู้นั้นทำลงไป
เพราะความดีคำเดียวนี่แหละมันมีความหมายจนถึงพระนิพพานนู่นบุคคลใดเป็นผู้ที่มั่นอยู่ในข้อวัดปฏิบัติเหล่านี้แล้วนั่นแหละแน่นอนแหละมีหวังที่จะได้บรรลุถึงซึ่งพระนิพพานถ้าเป็นผู้ไม่หลงเห็นผิดเป็นชอบไปต่างๆมันนานาอย่างว่านั่นนะเนี่ยเพราะฉะนั้นน่ะเมื่อได้ยินได้ฟังแล้วให้น้อมเข้าไปคิดไปตรองดูในกายในจิตนี่นะก็เคยแสดงเรื่องความทุกข์โดยย่อให้ฟังความทุกข์โดยย่อก็มีอยู่สองอย่างทุกข์กายหนึ่งทุกข์ใจหนึ่งอย่างนี้นะใครจะปฏิเสธได้แล้วว่าร่างกายนี้ไม่เป็นทุกข์ปฏิเสธไม่ได้เลยเพราะต้องหาเลี้ยงมันบำรุงมันอยู่อย่างนี้ทุกวันมันยังค่อยตั้งอยู่ได้ถ้าไม่หาอาหารหล่อเลี้ยงมันนี่มันแตกดับไปนานแล้วร่างกายอันนี้นะนี่แหละจึงว่ามันเป็นอยู่ด้วยอาหารกับบุญกุศลที่ได้ทำมาแต่ก่อนถ้าบุญที่ได้ทำมาแต่ก่อนนั้นมันหมดลงอาหารก็รับประทานไม่ได้แบบนี้นะก็มีแต่ตายลูกเดียวนี่ไอ้ทุกข์กายเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละมันต้องได้รักษาดูแลปนเปื้ออยู่อย่างนั้นไม่ใช่เกิดมาแล้วไม่ต้องเลี้ยงมันไม่ต้องหาอะไรมาหล่อเลี้ยงมันก็อยู่ได้อย่างนั้นหาไม่ได้เลยทุกข์ใจบ่นี่ทุกข์ใจเพราะใจไม่มีปัญญาไม่มีปัญญาสามารถที่จะละตัณหาความอยากนี้ให้เบาบางหรือหมดสิ้นไปจากจิตใจนี่ได้นี่แหละว่ากันเอาย่อๆเลยทีเดียวทำไมใจยังเป็นทุกข์ก็เพราะใจมีความอยากถ้าร่างกายมันเจ็บไข้ได้ป่วยลงอยากให้มันหายจากการเจ็บการป่วยทีนี้เมื่อมันไม่เป็นไปตามใจหวังก็เป็นทุกข์โทมนัสแล้วบัดนี้นะกลัวตายก็กลัวตายเพราะว่ามันใจมันอะไรอยู่ในรูปกายอันนี้นี่เรื่องมันนะปรงไม่ตกวางไม่ลงตัณหาอยากให้ร่างกายนี้มีอายุอยู่ยั่งยืนนานพร้อมด้วยเงินทองเข้าของลาภยศสรรเสริญอาคารบ้านช่องอยู่อย่างสบายนี่เป็นตัณหาของมนุษย์เรามันก็เป็นอย่างนี้แหละทีนี้เมื่อมันไม่เป็นไปตามใจหวังนั้นแล้วมันก็มีแต่ทุกข์โทมนัสเท่านั้นเองเพราะว่าแต่ชาติก่อนตนไม่ได้ทำกุศลคุณงามความดีมามากอย่างนี้นะแล้วเกิดมาชาตินี้เห็นคนอื่นเขาร่ำรวยมั่งมีตนก็อยากให้ร่ำรวยมั่งมีเหมือนคนอื่นเขานั้นสิ้นแสวงหาเงินทองเข้าของหาเท่าไรมันก็ไม่ได้มันก็ไม่รวยเพราะว่าบุญกุศลหนหลังไม่ได้หนุนทรงเช่นนั้นนะมันถึงไม่รวยให้เข้าใจถ้าหากว่าไม่ต้องอาศัยบุญกุศลหนุนหลังหนุนส่งอย่างนี้ทุกคนมันก็รวยหมดสิเพราะว่าทำงานเหมือนกันนี่ไม่ใช่ไม่ทำงานน่ะทำงานกันอยู่อย่างนั้นตั้งแต่ลูกเรียงสามเป็นมานู่นจนว่าเฒ่าว่าแก่บางคนก็ยังทุกข์จนอีกซ้ำนะอย่างนี้แหละก็เพราะเหตุว่าบุญกุศลหนุนหลังน่ะตนไม่ได้ทำมามากมันไม่ได้มาหนุนส่งให้เจริญรุ่งเรืองด้วยลาภยศเป็นต้นนี่แหละควรพากันพิจารณาไม่ควรจะไปเห็นไปว่าพอพูดอะไรก็อ้างเอาแต่บุญแต่หนหลังปัญญาความสามารถในปัจจุบันนี่ไม่มีประโยชน์อะไรเหรออย่างนี้ก็เหตุผลดังกล่าวมานั่นจะเป็นเครื่องลบล้างความเห็นที่ว่า
อาศัยแต่ปัญญาในปัจจุบันเท่านี้แหละทำให้คนเราร่ำรวยมั่งมีอย่างนี้นะลองมาวินิจฉัยกันดูสิบัดนี้อันนี้ต่างคนก็ตั้งเรียนวิชาความรู้เหมือนกันนี่บางคนก็ได้ถึงด็อกเตอร์นั่นไม่เห็นมันร่ำรวยได้ถึงขั้นเป็นเศรษฐีไม่มีบางคนลงจนซ้ำก็มีอย่างนี้นะถ้าว่าอาศัยปัญญาเรียนรู้วิทยาศาสตร์แผนปัจจุบันนี่ทุกคนมีปัญญาอย่างนี้เป็นจำนวนมากเพราะเรียนกันทุกปีทุกเดือนไปแต่แล้วคนจนมีอยู่มากมายแล้วเกินไหนคิดดูว่านั่นแหละถ้าว่าอาศัยปัญญาในปัจจุบันนี่มันก็น่าจะทำความร่ำรวยให้แก่ตัวเองได้มากมายก่ายกองคนที่เกิดมาในโลกนี้ที่นี้เมื่อพูดถึงอันนั้นเป็นโลกียทรัพย์บัดนี้โลกุตระทรัพย์นั่นเนี่ยเอายกตัวอย่างเช่นครั้งพระพุทธเจ้าอย่างนี้นะผู้ใดเกิดไปในสมัยนั้นได้พบพระพุทธเจ้าแล้วมันน่าจะได้รู้ธรรมของจริงน่าจะได้บรรลุมรรคผลธรรมวิเศษไปกันหมดเลยอย่างนี้แต่ในตำรากล่าวว่าบางท่านบางองค์บวชเข้ามาแล้วอยู่ไปจนตลอดชีวิตก็ไม่ได้มรรคได้ผลอะไรเลยก็มีอย่างนี้นะแต่บางท่านก็ได้เพียงแค่โสดาบันแล้วก็หมดอายุไปบางพวกก็ได้สกิทาคาบางพวกก็ได้อนาคามีตามบุญวาสนาที่ตนได้ทำมาแต่ก่อนบางพวกก็ได้สำเร็จอรหัตผลดับขันธ์เข้าสู่นิพพานไปนั่นแหละเป็นเครื่องแสดงอีกแล้วว่าท่านผู้ใดเป็นผู้สร้างบุญบารมีมาเต็มบริบูรณ์แล้วในชาตินั้นน่ะได้ฟังคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วได้ปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญาลงไปแล้วก็สามารถบรรลุอรหัตผลได้ในชาตินั้นเลยก็เพราะว่าท่านสร้างบุญบารมีมาเต็มแล้วนี่ก็ไม่มีอันจะสร้างต่อไปอีกแล้วกิเลสก็ละหมดสิ้นแล้วอย่างนี้นะเมื่อกิเลสละไปหมดสิ้นไปแล้วบุญบารมีก็ดับไปตามกันนั่นแหละก็ยังเหลือแต่จิตอันบริสุทธิ์อยู่เท่านั้นเองนะจุดมุ่งหมายของพระพุทธศาสนามีอย่างนี้ที่พระพุทธเจ้าสอนให้คนเราสร้างบุญสร้างบารมีนั่นน่ะก็เพราะก็ให้บุญบารมีเหล่านี้แหละช่วยกำจัดอาสวะกิเลสอันตนได้สะสมมาไว้ในใจนี้มาในสงสารนี่ขณนานับชาติไม่ถ้วนแล้วตนละมันไม่ได้เพราะอะไรล่ะก็เพราะว่าตนมัวเมาประมาทไม่ได้สร้างบุญกุศลยอมตกเป็นทาสของกิเลสตัณหามาอย่างนั้นถึงทำบุญกุศลก็ทำไม่มากนิดๆหน่อยๆไปเมื่อเวลาทำความชั่วทำบาปนั้นทำมากอย่างนี้นะแล้วเช่นนี้มันจะให้กิเลสมันหมดสิ้นไปได้ยังไงบัดนี้ลองคิดดูให้ดีนั่นแหละผู้ที่ท่านสิ้นอาสวะกิเลสไปได้นั่นก็เพราะท่านไม่ทำบาปบัดนี้ท่านรู้ตัวแล้วในอดีตชาติหนหลังอธิษฐานใจละเว้นจากบาปโดยเด็ดขาดลงไปเลยตั้งหน้าสั่งสมแต่บุญแต่กุศลไปอย่างนี้นะบุญกุศลมันก็เต็มเร็วสิมันตั้งใจสร้างแต่บุญกุศลบาปไม่ทำมันไม่มีบาปมาแทรกแซงบุญกุศลทำมาเท่าไหร่ก็มีอยู่เท่านั้นมีอยู่ในจิตใจนี่แหละไม่สูญไม่หายไปไหนเลยใจก็อิ่มอยู่ด้วยบุญด้วยคุณนี่อย่างนี้นะบุญกุศลคุณทั้งหลายมันก็มากขึ้นโดยลำดับไปเมื่อบุญกุศลเต็มแล้วมันก็บันดาลให้ไปเกิดร่วมพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งหรือว่าไปเกิดในร่วมศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งอย่างเช่นพุทธศาสนิกชนได้
เกิดมาในยุคนี้สมัยนี้ได้มาพบพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐในโลกเมื่อได้พบแล้วผู้มีบุญวาสนาบารมีท่านตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามก็สามารถสำเร็จมรรคผลนิพพานได้อย่างที่ในตำราที่พระองค์เจ้าทรงพยากรณ์ไว้นั้นเมื่อพระองค์ดับขันธ์ปรินิพพานมาแล้วนั้น1,000 ปีแรกนั้นมีผู้ปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญานี่ได้บรรลุมรรคผลอรหันต์พร้อมด้วยจตุปฏิสัมภิทาญาณชละพิญโยเตวิชโชมีฤทธิ์มีเดชต่างๆยังมีอยู่ใน1,000แรกที่พระองค์ปรินิพพานมาแล้วนะ1,000 ปีแรกนั่นทีนี้ใน1,000ที่2ท่านผู้มีฤทธิ์มีเดชมีคุณพิเศษดังกล่าวมานั้นหมดไปบัดนี้นะก็ยังเหลือแต่พระอรหันต์ที่ท่านให้นามว่าสุขวิปัสสโกแปลว่าผู้เจริญวิปัสสนาล้วนสามารถทำอาสวะกิเลสให้หมดสิ้นไปจากจิตใจได้ก็ยังมีอยู่1,000ที่2นี่นะเป็นอย่างนั้นเมื่อท่านทำอาสวะกิเลสให้หมดสิ้นไปแล้วคุณพิเศษต่างๆเหล่านั้นไม่มีเช่นเหาะเหินเดินอากาศได้รู้อดีตอนาคตเป็นต้นเหล่านี้ไม่มีคุณพิเศษเหล่านั้นไม่มีในพระอรหันต์จำพวกสุขวิปัสสโกเป็นอย่างนั้นเมื่อพระอรหันต์จำพวกสุขวิปัสสโกมีพระอนาคามีพระสกิทาคาพระโสดาบันก็ต้องมีเป็นอย่างนั้นทีนี้เมื่อย่างเข้า1,000ที่3พระอรหันต์จำพวกสุขวิปัสสโกก็หมดไปก็ยังเหลือแต่พระอนาคาพระสกิทาคาพระโสดาบันนี่พันพระองค์ปรินิพพานมาได้1,000ที่3นะนี่นะนี่แหละเอาถึง1,000ที่4บัดนี้พระอนาคาหมดไปยังเหลือแต่พระสกิทาคากับพระโสดาบันนี่เพราะว่าศีลสมาธิปัญญาพระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้ายังอยู่ใน1,000ที่4นี้เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นยังไม่หมดยังมีผู้เรียนผู้จำยังมีผู้ปฏิบัติตามมีอยู่แต่ว่าคงไม่มากหรอกเป็นอย่างนั้นทีนี้พอย่างเข้า1,000ที่5บัดนี้พระสกิทาคามีหมดไปเหลือแต่พระโสดาบันนี่หมายความว่าผู้ใดปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าใน1,000ที่5นี้โดยความไม่ประมาทยังสามารถบรรลุพระโสดาปัตติผลเป็นอริยบุคคลได้อยู่เป็นอย่างนั้นบัดนี้ต่อไปนี่ใน1,000ที่5นั่นแหละพระโสดาบันนี่ก็หมดไปแล้วก็ยังเหลือแต่พระธรรมดาสามัญแล้วก็หมดไปเสื่อมไปยังเหลือแต่ในที่สุดความจำในธรรมวินัยก็หมดไปผ้าเหลืองนุ่งเหลืองห่มเหลืองก็หมดไปเอาแต่ผ้าเหลืองมาเย็บเป็นปอกใส่แขนไว้เป็นเครื่องหมายว่าเป็นพระมีลูกมีเมียไปแล้ววันนี้นะนานเข้ารำคาญเอาปอกแขนนี่เอาถอดทิ้งไปเสียแล้วทำเป็นบ่วงน้อยๆเอาผ้าเหลืองมาทำเป็นบ่วงน้อยๆห้อยหูไว้บัดนี้เป็นเครื่องหมายว่าเป็นพระแต่มีลูกมีเมียเมื่อผู้ใดทำบุญทำทานกับพระเหล่านั้นก็ยังว่าได้บุญอยู่นี่ว่าตามตำรานี่แหละโลกอนิจจังนะบรรดาสังขารธรรมทั้งหลายนั้นเป็นของไม่เที่ยงมีความเกิดขึ้นแล้วแปรปรวนแตกดับไปเป็นธรรมดา
ฉะนั้นพวกเราที่เกิดมาในยุคนี้มันก็ยังอยู่ในเอ่อระหว่างที่พระองค์ปรินิพพานล่วงมาแล้วพันที่สองกึ่งกลางพันที่สองนี่หนึ่งนี้ก็สมควรที่จะประพฤติปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาหรือว่าสมควรที่จะปฏิบัติในทานในศีลในภาวนาสำหรับผู้ครองเรือนให้เต็มความสามารถของตนถ้าบุญวาสนาอำนวยให้ก็สามารถที่จะได้บรรลุมรรคผลธรรมวิเศษได้ตั้งแต่พระอรหันต์สุขวิปัสสโกไปจนถึงพระอนาคาพระสกิทาคาพระโสดาบันยังสามารถที่จะบำเพ็ญให้เกิดให้มีได้อยู่ตามตำราที่พระองค์เจ้าทรงพยากรณ์ไว้ทุกขลักษณะของร่างกายมันเป็นได้เพียงลักษณะอาการเท่านั้นแต่ไม่มีผู้เสวยทุกข์นั้นจิตต่างหากเป็นผู้เสวยทุกข์นั้นเราต้องแยกจากกันดูอย่างนี้ดังนั้นถึงร่างกายนี้มันวิบัติแปรปรวนอย่างไรถ้าจิตรู้เท่าปลงวางตามสภาพจิตก็ไม่หวั่นไหวไปตามร่างกายนั้นมีแต่ร่างกายอย่างเดียวแปรปรวนไปเป็นอย่างนั้นเราต้องเข้าใจโอวาทธรรมหลวงปู่เหรียญ วรลาโภขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ